คือหลังจากข่าวนั้นคือหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปมันโดดเดี่ยวพี่มันตัวคนเดียวจริงๆถ้าให้นึกย้อนในความรู้สึกตอนนั้นจะอยู่ต่อไปทำไมไม่รู้จะไปทางไหนมันก็ตันไปหมดเลยตอนที่มันดาร์กที่สุดก็คือจำได้ไหมเหตุการณ์นี้ก็คือกดดันมากจนก็อยู่นอกระเบียงแล้ว Oh you went there Yeah I went there you wanted to just get away from all of this Yeah มันไม่มีทางออกเลยผมรู้สึกว่าสายตาคนที่มองผมมันคือความเหยียดหยามมันคือความแบบดูถูกแม้กระทั่งคนในวงการผมก็รู้สึกอย่างนั้นแล้วคนหมู่มากก็จะคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย it's not fair คือตอนนั้นนะผมก็รู้สึกว่าเราไม่มีที่ยืนตรงนี้แล้วเราไม่มีที่อยู่ตรงนี้แล้วเราคนเดียวเลยไม่มีใครสนใจไม่มีใครอยากเข้าใกล้เราแล้วมันแบกรับความรู้สึกเนี่ยอยู่เป็นปีเราก็ไม่ไหวแล้ววันหนึ่งที่มีคนมาบอกว่าไปจีนวันนั้นผมตัดสินใจไปเพราะว่าถ้าผมยังอยู่ตรงนี้ต่อไปตายแน่พี่อยากรู้ว่าแล้ววันนั้นที่คุณตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อในการจะจบชีวิตเนี่ยมันมีสติอะไรเข้ามาเตือนคือจริงๆก็คือรักน้องอยากให้พูดกับพี่บ้างใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ Woody และทีมงาน Woody World ขอกำลังใจหน่อยนะครับเพียงแค่กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเวลาเรามีคลิปใหม่ๆทุกคนจะได้รับรู้กันนะครับกดเลยครับกดสิครับกดยังครับกดเลยนะกดยังอ่ะ please กดนะครับอย่าลืมนึกถึงโปรบิก้าโปรไบโอติกเจนใหม่สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายแบรนด์โรสโกได้ทั่วประเทศเลยค่ะโปรบิก้าลำไส้ดีชีวิตดีสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ Good Whoa sorry It's been a long time No it's been a while It's been so long Ages Welcome back Thank you ตกลงยังไงเนี่ยอยู่ที่ I was in China You were in China for like about 8 years Yeah I know it but then now you're back and forth or what Yeah just I've been flying around every week Okay Yeah Every week Very tiring but Yeahดีใจมากที่สองคนมานั่งรวมตัวกันเพราะว่าตอนที่พี่รู้ว่าจะได้คุยกับกอล์ฟกับไมค์เนี่ยพี่นึกถึงครั้งแรกที่คุณมาออกรายการแรกในชีวิตพี่ก็คือรายการสยามสแควร์แล้วพี่ก็ถ่ายทำที่สยามสแควร์แล้วมันก็จะมีเวทีอยู่แล้วพี่จำได้แล้วคุณมาเปิดรายการพี่ตอนนั้นก็คือเอาอัลบั้มแบบไม่รู้คุณจำได้เปล่าว่าคุณไปเพอร์ฟอร์มที่สยามสแควร์สยามสแควร์เราเพอร์ฟอร์มกัน จำได้เราเพอร์ฟอร์ม ตรงเซ็นเตอร์พอยท์ที่สมัยก่อนมันยังไม่มีตึกใช่ครับใช่แล้วมันเป็นลานแล้วเวทีมันจะกลมๆสีแดงผมกลับไปอีกทีนึงผมจำสยามไม่ได้มันเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนไปเยอะมากตอนนี้มันเหมือนกังนำใช่ตอนนี้ผมจำไม่ได้เลยพี่ก็ไปเมื่อวีคเอนด์ที่ผ่านมามันเป็น walking street มันไม่ใช่แค่ walking street นะแต่มันดูไม่ใช่สยามสแควร์เมื่อตอนที่เราเด็กๆคิดว่าทำไมตอนเด็กๆเราไม่มีแบบนี้เลยถนนแบบว่าใช่เรียบคลีนหมดเลยอะไรเงี้ยใช่ของเรายังเป็นแบบสมัยคุณเทปป่ะไม่มีเทปใช่ไหมดีเจสยามดีเจสยามพี่อ๋อเหรอ ดีเจสยามแล้วก็หนองท่าพระจันทร์ป่ะใช่อันนั้นไม่แน่ใจแต่ดีเจเวลาไปเดินสายอ่ะเวลาไปเดินสายมีคุณจะจำไม่ได้แต่ยุคสุดท้ายของเทปใช่ไหมครับยุคสุดท้ายของเทปปลายเทปOh my god ยังมีเก็บอยู่เลยกี่ปีแล้วเนี่ย Vintage How long ago was that 15 years 2005 ว้าวทั้งคู่มาไกลมากจำได้ไหมว่าเดบิวต์ครั้งแรกตอนนั้นชีวิตเป็นยังไงตอนนั้นอ่ะก็ช็อกมาชีวิตเปลี่ยนเลยพี่จริงๆชีวิตของคุณผ่านอะไรกันมาเยอะจริงๆผ่านกันมาพวกเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วเราเห็นมีเดียที่มันเปลี่ยนไปใช่แล้วเราก็อยู่กับมันบางทีมันก็ล้มบ้างลุกบ้างแต่มันก็เป็นสีสันของชีวิตที่สุดท้ายมันก็ผ่านไปโรลเลอร์โคสเตอร์เหมือนกับทุกเรื่องราวจนวันนี้พี่คิดว่าเราสามารถจะย้อนกลับไประลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่มันได้สอนเราที่มันเป็นเรื่องราวของชีวิตที่มันเป็นประสบการณ์นะใช้คำนี้เลยนะครับของไม้เนี่ยแน่นอนว่าไปอยู่จีนมา8กี่ปีนะประมาณ8ปีมันเหตุผลที่ตัดสินใจไปหลักๆแล้วลึกๆแล้วมันคืออะไรพี่รู้สึกว่าเหมือนกับคุณมองว่าที่นู่นน่าจะเข้าใจคุณมากกว่าอันนี้ความรู้สึกพี่นะพี่แค่เซนส์หมายว่าเขาน่าจะเข้าใจหรือคุณอาจจะรู้สึกเป็นตัวของตัวเองมากกว่า
ในตลาดนี้คือพี่อยากรู้ข้อเท็จจริงคือทำไมคุณถึงตัดสินใจที่จะเดินทางไปปักหลักเลยแล้วนี่เขาก็ยังอยู่นี่ เอาจริงๆเลยตอนนั้นจริงๆเราเจอกันล่าสุดคือ Full House เนาะตอนนั้นก็คือดังจาก Full House แล้วก็มีคนมาตามอยู่หลายรอบเลยว่าแบบไปต่างประเทศไหมไปจีนไปนู่นนี่ไหมผมก็ยังไม่ได้ไปอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างที่พี่วูดดี้รู้มันก็เกิดข่าวคราวต่างๆเมื่อสมัยนู้นนานมาแล้วเนาะคือหลังจากข่าวนั้นคือหลายๆอย่างก็เปลี่ยนไปพี่เวลาเราออกไปไหนอย่างเงี้ยสายตาคนที่มองเราคือด้วยความที่ปกติผมก็เป็นคนแบบระแวงสายตาคนอยู่แล้วอันนี้มันยิ่งแบบทวีคูณเข้าไปผมรู้สึกว่าสายตาคนที่มองผมมันคือความเหยียดหยามมันคือความแบบดูถูกแล้วไม่ใช่แค่คนธรรมดาด้วยนะเวลาผมไปเดินห้างหรืออะไรเงี้ยหลังๆผมก็เลิกเดินแม้กระทั่งคนในวงการผมก็รู้สึกอย่างนั้นผมรู้สึกว่าเวลาไปงานวันเกิดเพื่อนหรือแบบอะไรที่แบบมันมีคนในวงการเยอะๆอย่างเงี้ยงานรับรางวัลงานอะไรสายตาพวกเขาเวลามองผมเงี้ยคือพวกเขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้นะแต่คือความระแวงความกังวลของผมอะมันคิดอย่างนั้นไปแล้วว่าเขากำลังขยะแขยงเราอยู่เขากำลังแบบมองเราด้วยสายตาที่แบบดูถูกเหยียดหยามอยู่อะไรเงี้ยซึ่งผมไปงานหนึ่งแล้วผมรู้สึกได้เลยว่าคนล้อมเยอะมากแต่ว่าไม่มีใครมาคุยกับผมเลยทุกคนแค่เดินมาหวัดดีแล้วก็ทักทายแล้วก็ไปแล้วคือเหมือนกับผมยืนอยู่กลางวงอะที่แบบผมไม่รู้ว่าผมมาทำอะไรที่นี่แต่ทุกคนก็คุยกันปกติแต่ไม่มีใครมาน้อยมากที่จะมาอินเทอร์แอคกับเราคือตอนนั้นนะผมก็รู้สึกว่าเราไม่มีที่ยืนตรงนี้แล้วเราไม่มีที่อยู่ตรงนี้แล้วเราคนเดียวเลยไม่มีใครสนใจไม่มีใครอยากเข้าใกล้เราแล้วมันแบกรับความรู้สึกเนี่ยอยู่เป็นปีเราก็ไม่ไหวแล้ววันนึงที่มีคนมาบอกว่าไปจีนวันนั้นผมตัดสินใจไปเลยเพราะว่าถ้าผมยังอยู่ตรงนี้ต่อไปอ่ะตายแน่ไม่รอดไม่ไหวแล้วพอผมได้ไปจีนผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าไม่ได้มีใครมาสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นที่ไทยแล้วเขายินดีที่จะอ้าแขนต้อนรับเราแบบไม่มีbias ไม่มีแบบไม่มีกำแพงแล้วผมรู้สึกมีความสุขมากเลยผมรู้สึกว่าต่อให้งานมันจะยากกว่าต้องไปนั่งท่องบทต้องไปนั่งแบบฝึกภาษาจีนหรืออะไรเหนื่อยกว่าหลายเท่าพี่วูดดี้แต่มันก็มีความสุขกว่านะมากกว่าอยู่ที่เนี่ยแล้วแบบรู้สึกว่าโหทุกคนแม่งเหยียดหยามเราทุกคนแม่งดูถูกเราหมดเลยพี่อยากจะบอกคุณว่าไม่จริงมันไม่ได้มีคนทั้งวงการมาเหยียดหยามคุณแล้วก็เขาก็ไม่ได้แบบว่ามานั่งบอกว่าโอ้ไมค์โน่นนี่นั่นแต่จริงที่ว่าช่วงที่เป็นข่าวมันก็มีคนพูดถึงเยอะแต่ว่าทุกคนก็รอคอยว่าละไมค์จะยังไงต่อจริงๆทั้งวงการเรามานั่งคุยกันว่าแบบรอคอยก็ไมค์จะมีอะไรยังไงต่อไปแล้วเราบางทีก็ส่งกำลังใจไปไม่ถึงเพราะว่าตอนนั้นพี่ก็คิดว่าอยู่ก็คงปิดพอสมควรที่จะเจอรับรู้แล้วตอนนั้นพี่เป็นห่วงมากว่า emotionally เนี่ยถ้าไม่มี outlet ไม่มีที่ระบายหรือไม่ได้ทำในสิ่งที่มันมีความสุขเนี่ยพี่กลัววันนั้นอยู่จะดำดิ่งลงไปแล้วมันจะขึ้นไม่ได้แต่ตอนที่พี่รู้คุณไปพี่รู้สึกว่าso happy for him แบบว่า so happy มากๆเลยอะพี่ไม่รู้ว่าในเมืองไทยณตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงแต่พี่คิดว่ามันเป็นแค่ดราม่าที่คุณเสพในวันนั้นมันโดดเดี่ยวพี่มันตัวคนเดียวจริงๆแบบถ้าให้นึกย้อนไปความรู้สึกตอนนั้นจะอยู่ต่อไปทำไมไม่รู้จะไปทางไหนมันก็ตันไปหมดเลยวันที่มันดาร์กที่สุดก็คือจำได้ไหมเหตุการณ์เป็นยังไงพูดได้ไหม Like one of the worst days in your life worst day ก็คือกดดันมากจนก็อยู่นอกระเบียงแล้ว Oh you went there Yeah I went there You went there you wanted to just get away from all of this Yeah อยากจะให้คือไม่อยากจะอยู่ตรงนี้ว่าง่ายคือ it's like มันไม่มีทางออกเลยกอล์ฟรู้เรื่องนี้ไหมตอนนั้นไม่รู้ทีหลังหรือว่า Probably knows I tried many รู้ครับ Many times Many times Okay first of all I'm so glad that you're sitting here opposite of me Me too I am so glad that มันยังมีสติบ้างในตัวอยู่เหลืออยู่ and God wants you to be here with all of us right now I am so happy คือวันนี้เราแค่ reflect กลับไปเนาะAnd it all passed but I am so sorry to bring it back up because No it's okay ไออยากจะเข้าใจความคิดของอยู่ในวันว่าไอเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ต่อหลายคนที่เจอทางตันอยู่นะตอนนี้แล้วก็หาทางออกไม่ได้คือจะบอกว่า it's like แล้วคือการที่เราเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยคือเขาก็จะ there's a saying right ที่แบบเฮ้ยเป็นผู้ชายอยู่จะอ่อนแอไม่ได้อยู่ต้องเข้มแข็งอยู่ต้องแบบอยู่จะมาร้องไห้อะไรอยู่แต่แค่อยากจะบอกว่าคนที่เขาไม่ได้อยู่ใน boots ของเราแบบหมายถึงว่าคนที่เขาไม่ได้มาอยู่ใน situation เดียวกับเราเขาไม่มีทางเข้าใจเลยว่า feeling ที่เราต้องเจอต่างๆคือเรื่องที่ทุกคนเห็นในสื่อมันเป็นแค่เศษเสี้ยวที่ผมเจอเท่าที่ออกสื่อได้
มันแค่เศษเสี้ยวเลยมันยังมีอีกมากมายที่อยู่แบบ under the water แบบอยู่ใต้น้ำที่แบบเล่าไม่ได้พูดไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วผมคิดว่าแบบคนที่มาบอกให้แบบอยู่เป็นผู้ชายอยู่ต้องเข้มแข็งอยู่ร้องไห้ไม่ได้คืออยู่อ่อนแอไม่ได้วันนั้นผมก็พยายามทำตัวเข้มแข็งไงแต่ณปัจจุบันเนี่ยผมจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆพอเราเริ่มรู้ตัวจริงๆวันนั้นเราไม่ได้อ่อนแอเว้ยเราเข้มแข็งที่สุดเราด้วยซ้ำแต่เพียงแค่เรื่องที่เราเจอมันอาจจะแปลกเยอะไปจนเราดูเหมือนเป็นคนที่อ่อนแอหรือ or maybe it's like มันอาจจะเป็นเรื่องอาการป่วยทางเคมีคอลหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเป็นแบบความเศร้ามากๆมากๆจนมันก็แบบ control ไม่ได้ยังไมเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยครับเป็นคนพูดน้อยเรียกว่าไม่บอกว่ารู้สึกอะไรหรืออารมณ์หรืออะไรเงี้ยครับไม่ค่อยพูดก็เลยจะอาจจะเป็นคนเก็บอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเราทั้งสองคนแบบอยู่วงการตั้งแต่เด็กมันจะเจอเรื่องที่แบบข่าวโน้นข่าวนี้แล้วในแต่ก่อนอย่างของก๊อฟเองก็จะแบบมีข่าวเงี้ยมันก็จะเป็นข่าวเรื่องแฟนเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็จะมีข่าวบางทีที่แบบเรารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยแบบทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้ทำไมเราต้องออกมานั่งพูดกับให้สังคมเรื่องอะไรแบบนี้แล้วต้องให้สังคมเข้าใจเหมือนในยุคนั้นมันไม่เหมือนยุคนี้ที่คนอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันหลายมุมมองนะพี่แต่ว่าของตอนนั้นมันอาจจะแบบมีแค่มุมมองเดียวสื่อว่าไปทางไหนคนอ่านผิวเผินก็จะตีความไปแบบนั้นเลยแล้วคนหมู่มากก็จะคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย it's not fair มันเรามีบางอย่างที่เราอยากให้ยูเข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นแบบนั้นหรืออะไรเงี้ยทำไมต้องแบบเหมือนมองกันไปในแบบนี้คืออย่างก็มีช่วงชีวิตที่แบบดาวเหมือนกันนะพี่เห็นก็หายไปช่วงนึงที่หายไปช่วงนึงหลังจากแยกก๊อฟไมค์ก็แบบหายไปปุ๊บแต่ก็โชคดีที่ก๊อฟกับไมค์จะต่างกันนิดนึงตรงที่ก๊อฟจะเป็นคนถ้าพี่เห็นอยู่ก๊อฟจะ alert จะมีความแบบเฮฮาสนุกสนาน positive อะไรเงี้ยแล้วก๊อฟก็จะมีความเอาพลังบวกตรงนั้นนะกับสิ่งที่เราอยากจะทำความฝันสิ่งที่เราชอบมาเป็นพลังขุดให้เหมือนแบบเราออกมาจากไอ้จุดนั้นได้อะไรเงี้ยครับก็แบบมันก็ยากนิดนึงแต่ว่ามันก็มีความเชื่อว่าถ้าเรามีสกิลทักษะอย่างเงี้ยเราต้องไม่หายไปจากวงการบันเทิงเราจะสามารถอยู่ได้ด้วยศักยภาพของเราอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ก็แบบทำนู่นทำนี่ทำทุกอย่างเหมือนแบบกล้าได้กล้าเสียลองนั่นลองนี่อะไรเงี้ยครับมันก็เลยทำให้ยังอยู่ทุกวันนี้ได้อะไรเงี้ยแต่อิจฉาเขานะได้ลองพยายามแล้วที่จะเป็นแบบที่เขาเป็นอยู่แต่ว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองมันไม่เหมือนกันแต่ละคนมันไม่ได้เหมือนกันคือพอผมพยายามแล้วมันเหนื่อยมากกว่าแบบบางคนเจอผมอย่างเงี้ยแบบรู้สึกว่าผมแบบเข้าหายากยิงแต่จริงๆไม่ใช่คือผมแค่เหนื่อยที่จะ express ความรู้สึกหรือสีหน้าหรือการแสดงหน้าตาอะไรต่างๆเฉยๆคือทำได้แบบว่า alert ได้แบบแต่ it's fake มันคือผมก็เป็นอย่างเงี้ยแบบนิ่งๆนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่คือก็ nice นะแต่ว่าคนก็จะแบบเวลาเจอผมครั้งแรกก็แบบนิ่งจังเลยอะไรเงี้ยแบบคือเขาก็จะแบบมี impression ที่ไม่ค่อยดีแบบว่าดูกวนตีนหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่บอกทุกคนไว้ก่อนว่ามันไม่ใช่คนละขั้วกันเลยพี่ไม่ได้เก๊กไม่ได้อะไรด้วยแค่แบบแค่เหนื่อยที่จะ express ความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะพยายามพูดอะไรไปเราคิดว่าเนี่ยถ้าเป็นเรามีคนมาทำแบบนี้ให้เราจะแฮปปี้มากแต่พอเราไปทำให้คนอื่นกลายเป็นว่าเขาบอกว่าเฮ้ยทำไมเห็นแก่ตัวทำไมดูแบบคิดแต่เรื่องตัวเองนู่นน่ะเราก็แบบลอจิกเรามันรูนิดหมดเลยอะลอจิกของเราคือแบบว่าคือเราคิดทุกอย่างเป็นลอจิกพวกเราคิดทุกอย่างเป็นลอจิกเราจะคิดว่าแบบว่าถ้าทำแบบนี้มันได้ผลลัพธ์แบบนี้ถ้าทำแบบนี้มันคือดีอย่างนี้เพราะอะไรมันจะมี reasoning อยู่ตลอดเวลาแต่พอบางทีแบบอย่างเงี้ยไปเราพูดไปเขาไม่รับเขาไม่ฟังเราก็ shut off เลยแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยๆมันเหมือนมันเป็นบทเรียนที่ซ้ำสุดท้ายเราก็เลยเลือกไม่พูดกับใครเลยเพราะว่าเราก็จะมีความคาดหวังว่าถ้าเราพูดไปคนนี้เขาไม่เข้าใจหรอกไม่มีใครมีทางเข้าใจเราแล้วสุดท้ายมันก็ shut off ยิ่งกลายเป็น introvert เรื่อยๆแล้วก็ยิ่งกลายเป็นว่าไม่อยากที่จะเปิดออกไปมากจนเกินไปมันก็ยิ่งมี wall ใครที่ติดตามชมอยู่เป็น INFJ หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นอะไรแบบนี้เม้นมาหน่อยนะครับแล้วก็แชร์ให้เราฟังหน่อยว่าชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างพอจะเข้าใจหรือว่า get กับสิ่งที่เรากำลังสื่อสารอยู่นะตอนนี้หรือเปล่าคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับเพราะว่าแน่นอนคอนเทนต์ของเราไม่ได้อยู่กันแค่3คนแต่ว่าอยู่กับทุกๆคนที่ติดตามชมอยู่ก็ขอบคุณที่เม้นต์มาแล้วก็มาสนทนากันต่อในนั้นเดี๋ยวเราจะอ่านเม้นต์ด้วยนะครับพี่อยากรู้ว่าแล้ววันนั้นที่คุณตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อในการจะจบชีวิตเนี่ยมันมีสติอะไรเข้ามาเตือนเพื่อเป็นประโยชน์ต่อหลายๆคนแล้วคุณได้ซัพพอร์ตเขายังไงบ้างเอาจริงไหมพี่ตอนนั้นเนาะหน้าแม็กซ์เวลล์ขาผมออกไปแล้วครึ่งก้าวถอยกลับเข้ามาแล้วก็ไปหาที่นั่งบนลานจอดรถนั่งอยู่นานมากแต่ไม่คิดอะไรเลย blank blur blank แล้วทุกครั้งก็จะเป็นประมาณเนี้ยบางทีก็แบบหนักหน่อยก็แบบ hyperventilation แบบมือเก่งหน้าชาลิ้นชาแบบไปหมด
แต่พอมันผ่านมาได้ผมรู้สึกว่าอายุ30คือจุดเปลี่ยนไม่รู้แหละว่ามันเปลี่ยนเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะอายุดวงดาวโหราศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่รู้สึกได้ทันทีเลยว่าจิตใจเราสตรองขึ้น ครับ แล้วก็มันเข้มแข็งขึ้นจนโอเคถ้าเรากลับไปพูดถึงมันยังมีความเศร้าอยู่ และไอ้ความรู้สึกตรงพวกนั้นน่ะของผมไม่ได้หายไปเลยนะเวลามันเป็นแล้วมันไม่มีทางหายพี่ แต่เพียงแค่ว่าเราเลือกที่จะไม่ไปแบบต่อต้านมันผมแค่เปลี่ยน mindset นิดเดียวเลยคือว่าเปลี่ยนมาเป็นว่าเราจะอยู่ร่วมกันยังไงเราจะเข้ากันได้ยังไงเขาเรียกว่าอะไรนะ PTSD ป่ะไอ้ความรู้สึกเนี่ยกับตัวเราจะอยู่ด้วยกันร่วมกันในโลกเนี่ยกันได้ยังไงผมก็เลยเพิ่มเข้ามาอีกคำหนึ่งว่าแบบก็ไม่ต้องไปแคร์อะไรมากอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด this too shall pass เดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันไม่มีอะไรเรื่องอะไรใหญ่กว่านี้แล้วถ้าเราผ่านใกล้เส้นความตายมาแล้วทุกเรื่องคือเรื่องเล็กหมดตราบใดที่เรายังมีชีวิตอยู่เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอผมก็ได้แสดงให้เห็นแล้วให้ตัวเองเห็นด้วยว่าไม่ว่าเราจะเจอเรื่องหนักหนาแค่ไหนหรือแม้กระทั่งคนรอบข้างจะพูดว่าอาชีพคุณจบแล้วแค่เปลี่ยน mindset เองว่าไม่นี่ก็ยังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจอยู่และตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่เราก็ไปต่อได้มีตั้งหลายเรื่องราวของคนทั่วโลกที่แบบว่าเขาจากข้างบนแล้วตกมาข้างล่างจนเหลือศูนย์หรือติดลบด้วยซ้ำแต่เขาก็กลับมาต่อได้ถ้างั้นทำไมเราทำไม่ได้เราก็ต้องทำได้ดิแล้วเราจะอีกอย่างหนึ่งถ้าเราคิดดีๆคือถ้าเราไม่อยู่จากโลกนี้ไปแล้วไงต่อเราก็กลายเป็นแค่ความทรงจำสุดท้ายก็เจ็บปวดอยู่คนเดียวอยู่ดีแล้วเราก็จะกลายเป็นแค่ความทรงจำที่ไม่มีความหมายกับใครเลยครอบครัวก็เศร้าไม่มีใครมีความสุขไม่มีใครได้อะไรในเรื่องนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะไปต่อและพุ่งชนแม่งทุกอย่างโอ้โหตอนนั้นก็เลยไปจีนแล้วพุ่งชนทุกอย่างพุ่งชนกลายเป็นว่า mindset ผมกลายเป็นว่าแบบจะกำแพงสูงแค่ไหนอ่ะผมพุ่งชนแต่ถ้าพุ่งชนแล้วมันไม่ได้ผมก็แค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือเปลี่ยน mindset ทุกอย่างให้หมดเลยแบบว่าถามว่าความเศร้ามีอยู่ไหมผมสามารถร้องไห้ได้ตลอดเวลาพูดเรื่องอะไรที่แบบเซนซิทีฟนิดนึงผมสามารถที่จะแบบเหมือนแค่เปิดก๊อกน้ำแค่นั้นเองเพราะว่าแก้วของผมเนี่ยมันมีน้ำเต็มอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วผมก็ไม่ได้เทออกเลยเพราะเทออกยังไงมันก็แบบล้นอยู่ตลอดอยู่ดีแค่มีคนมาดิดแก้วแค่เนี้ยน้ำมันก็ไหลออกมาแล้วอย่างเมื่อกี้ที่แบบพูดนิดเดียวนึกย้อนกลับไปในอดีตนิดเดียวอย่างเงี้ยมันก็มาแล้วตอนนั้นคุณต้องเป็นกำลังใจให้กับเขาขนาดไหนก็ไม่เขาไม่ค่อยได้คุยความรู้สึกอะไรตรงนี้ให้ฟังเลยแบบผมไม่ได้คุยกับเรื่องอะไรที่แบบที่ครอบครัวไม่ได้คุยแล้วก็มารู้ตอนหลังๆว่าแบบเหมือนได้ยินแวบๆว่ามีเกิดเรื่องนี้ขึ้นทีหลังอะไรเงี้ยใช่แต่หลังๆก็พยายามนะวันนั้นที่ถามไมค์ก็แบบแต่เหมือนไมค์เขาไม่ค่อยเปิดนะพยายามถามว่ามีอะไรเครียดก็แบบคุยได้นะไมค์เขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องความรู้สึกอะไรเงี้ยกับคนอื่นก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่ากลัวดูอ่อนแอหรืออะไรหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยอีเวนกับพ่อแม่ก็ไม่ได้แชร์หรอไม่แชร์แต่ท่านน่าจะเป็นห่วงนะเพราะพ่อแม่น่าจะเซนส์ว่าลูกคือเป็นห่วงฮะแต่ว่าคือผมก็เอาจริงๆไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะพูดยังไงมันเรื่องราวมันเยอะเหลือเกินจนแบบเคยเป็นไหมที่แบบเรื่องราวมันเยอะจนมันตีกันเสร็จแล้วมันก็แบบมากองกันขยุกแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเรียบเรียงยังไงแต่เรารู้เป็นภาพรวมในหัวว่าเนี่ยคือเรื่องที่เรากำลังเจออยู่แต่อันนึงก็คือผมคิดว่าไอ้เรื่องพวกนี้ความรู้สึกพวกนี้ต่อให้ผมพูดออกไปอ่ะมันไม่เกิดประโยชน์INFJ จะไม่ทำอะไรที่มันแบบไม่เป็นประโยชน์ก็เลยไม่พูดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเองผมบอกเลยว่าคนที่เป็นแบบนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเองเท่านั้นหมอก็ช่วยไม่ได้ยาก็ช่วยไม่ได้ใครก็ช่วยไม่ได้ไม่มีอะไรช่วยได้พี่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมันเป็นเหนือคำว่า miracle นะพี่ว่ามันเป็นเรื่องดีที่เกิดขึ้นกับตัวคุณผมเคยคิดนะเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าไอ้ที่เราเจอเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีวะแล้วหลังจากนั้นผมก็ได้คำตอบทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือดีมันจะดีเสมอแล้วคุณจะรู้เองในอนาคตใช่ตอนนี้ผมก็กำลังพยายามหาอยู่คือตอนนี้ปีนี้เป็นช่วงเวลาของการหาเลยว่าแบบทำยังไงผมถึงออกจากความรู้สึกเหล่านี้ได้ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอเลยอะยังไม่รู้คำตอบผมพยายามทำในสิ่งที่สมัยก่อนทำแล้วมีความสุขแต่ตอนนี้ทำแล้วไม่มีความสุขแม้กระทั่งจะกินข้าวยังรู้สึกแบบไอ้ที่เราเคยกินแล้วอร่อยมันก็ไม่อร่อยเรื่องที่เราเคยทำแล้วเรามีความสุขที่สุดเราทำแล้วเราก็รู้สึกเฉยๆจนเราต้องตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่ายังไงวะแต่ก็ดันด้นทำมันต่อไปเพราะเราต้องการหาคำตอบว่ามันพลาดตรงไหนหรือว่าความสุขเราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วแล้วมันไปอยู่ตรงไหนเราต้องการอะไรกันแน่อะไรเงี้ยคือตอนนี้ก็คือเหมือนคนหนึ่งที่ lost นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมปีนี้ผมยอมกลับมาทำคอนเสิร์ตกับไมค์จริงๆผมกลัวมากเลยนะผมกลัวแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะผวาเลยอะกับการที่จะกลับมาทำงานที่เนี่ยมันด้วยเรื่องราวสมัยก่อนเนาะแล้วต่อให้มันเคลียร์ไปแล้วด้วยความที่มันยังเป็นทรามาอยู่ในใจ
มันไม่มีทางหาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยพยายามเอาคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์เนี่ยมาเป็นจุดหนึ่งที่ต้องการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองกลับมาต้องการที่จะแบบก้าวข้ามไอ้ความรู้สึกไอ้หดหู่เหล่านี้ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็น depression anxiety หรืออะไรผมต้องการระเบิดมันออกไปบนเวทีเนี่ยบนคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์เนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าบนเวทีผมจะเป็นยังไงแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีอะไรบางอย่างข้างในตัวผมที่มันจะสามารถเป็นจุดเริ่มต้นใหม่เป็น breakthrough ของมันออกมาได้แล้วมันจะสามารถที่จะให้ผมเดินต่อไปแบบกลับมามีความสุขกลับมามี passion อีกครั้งเพราะว่าหลายปีที่ผ่านมาพี่บูดี้ผมบอกเลยว่าผมแบบ I lost my passion แล้วมันแบบมันกลับไปความรู้สึกเดิมที่แบบว่าเราจะไปต่อทำไมเพราะ passion มันหายไปการที่แบบเราแบบอยากจะทำนู่นนั่นนี่เหมือนอย่างที่กอล์ฟทำเนี่ยคือผมก็ดูอยู่คือแบบทำทุกอย่างด้วย passion มี passion กับทุกอย่างแต่ทุกวันนี้ผมนั่งดูกอล์ฟแล้วแบบผมรู้สึกแบบ feeling แบบอย่างเงี้ยอยากมีความรู้สึกแบบนั้นแต่มันไม่มี เพราะว่าก๊อฟเป็นคนที่แบบว่ากล้าได้กล้าเสียก็เรียกว่าได้นะคือไม่สนใจว่าฉันอยากทำแบบเนี้ยแล้วถ้ามันทำออกมาไม่ดีก็ช่างแม่งก็ไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยววะอะไรอย่างเงี้ยก๊อฟแค่ตัวส่วนตัวก๊อฟแค่รู้สึกแบบนั้นไม่ประเด็นคือตอนนี้กลายเป็นช่างแม่งทุกอย่างไงเก็ตป่ะแบบว่าแล้วแต่เลยแต่ก่อนคือผมแบบ perfectionist มากคือแบบว่าเฮ้ยรูปนี้ไม่ได้ดิยูต้องแบบทำอย่างนี้ยูต้องนี้ทัชเพลงตรงนี้แบบนิดนึงไม่ได้ดิแบบเฮ้ยอยู่ถ่ายอย่างเงี้ยแสงนี้มันไม่ได้ดิแต่เดี๋ยวนี้คือแบบเอาที่ทุกคนสบายใจครับแบบสมมติเราคิดอะไรเราบอกว่าเป็นแบบนี้ดีไหมถ้ามีคนเถียงอย่างหนึ่งผมจะแบบเอาตามนั้นครับแต่ก่อนผมมีความมั่นใจมากในการตัดสินใจอะไรบางอย่างความคิดผมต้องเป็นใหญ่แบบว่าอันเนี้ยผมคิดว่าอันเนี้ยคือดีอันเนี้ยต้องดีอันเนี้ยดีแน่นอนแต่เดี๋ยวนี้คืองานผมช้าทุกอย่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนรอคำตอบจากผมแต่ผมไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างแน่วแน่เพราะว่าผมขาดความมั่นใจในการตัดสินใจแล้วมันไม่กลับมาทำทุกวิถีทางมัน1 ปีแล้วพี่บูดี้ไม่กลับมา I think it's fine you don't have to decide you've decided all your life ให้คนอื่นตัดสินใจแล้วอยู่ก็ไปกับมันเช่นไปเดินนี่ไปนี่โดนเขาสั่งบ้างอย่างเช่นในคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่าทำไปเลย I mean just let it go you know just do it เขาจะให้ทำอะไรทำคือไอ้ว่าโจทย์ในการมาคอนเสิร์ตไม่ใช่ให้ยูฮีลตัวเองนะแต่คนเขารอคอยที่จะดูพวกยูใหม่อีกครั้งหนึ่งเพราะพี่อ่านในคอมเมนต์จากสื่อต่างๆเพราะก่อนพี่คุยกันเนี่ยพี่ต้องรีเสิร์ชเยอะพอสมควรคนเขาตื่นเต้นมากนะเพราะว่าพวกยูกำลังพากลับเข้าไปในโมเมนต์ที่เขามีความสุขมากเพราะว่าคุณ2 คน representเฟสหนึ่งของชีวิตพวกเขาอ่ะแล้วคนรอคอยคอนเสิร์ตนี้มากนะพี่บอกเลยแล้วพี่เองก็ยังรู้สึกว่าแบบโอ้โหว้าวพอคุณพูดถึง bounce เพลงมันกลับมาในหัวพี่อ่ะมันแบบมันมาหมดเลยอ่ะแล้วพี่รู้สึกว่า it's gonna be great it's you will heal yourself and people will be there for you I am so excited for you พี่ว่าคอนเสิร์ตนี้มันไม่ใช่แค่ขายบัตรโชว์แล้วก็จบพี่ว่ามันเป็น closure ให้กับทุกคนที่รักอยู่ด้วยthat's waiting for you คือพี่อ่านคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ารอวันเนี้ยที่จะไป support Mike อยากจะไปอยู่ตรงนั้นที่จะ support Mike พี่อยากรู้ว่าทำไมเรารอนานมากกว่าจะมีวันนี้ my fault ใช่คือไม่ใช่ความผิดหมายคือก๊อฟอะอยากทำมาตั้งนานแล้วก๊อฟเห็นทุกคนเขาแบบเฮ้ยจัด reunion กันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนเราย้อนกลับไปในโมเมนต์นั้นตอนนู้นนะเรามานั่งนึกตอนเนี้ยแบบเหมือนแบบมันเหมือนลืมตามาแป๊บเดียวมันผ่านมานานแล้วเหมือนกันนะความรู้สึกที่ได้ขึ้นเวทีที่ไปร้องเพลงให้แฟนๆหรือเพลงอะไรก็ตามที่แฟนๆเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเรามาอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่ไมค์ไปทำงานที่จีนแล้วเขาก็ยังมีความรู้สึกกังวลกลัวตรงเนี้ยก๊อฟก็เลยแบบช่างแม่งนะพิมพ์ลงไปคอนเสิร์ตก๊อฟไมค์เซิร์ฟไปเลยปุ้งเสร็จเป็นพันคอมเมนต์มาทุกคนรอคอยก๊อฟก็เลยไมค์ก็น่าจะเห็นอันเนี้ยแล้วก็กดดันเรียกว่ากดดันทางโซเชียลมีเดียเลยทำทันทีแล้วอยากแต่ใจจริงอยากให้เขารู้ด้วยว่าทุกคนรอนะหลายปีโอเคก็เลยนี่ไงก็เลยโอเค all in แล้วก็เชื่อว่ามันจะดีมากๆ I want to go see you at this concert I want to วันที่เท่าไหร่2 ธันวาครับ I think I'm here okay I think I'm here โอ้2 ธันวาคมวันอะไรวันเสาร์ where Impact Arena เมืองทองธานีครับว้าวคือตอนแรกอ่ะจะเป็นอีกที่นึงมันจะเป็นอีกที่นึง This is huge แล้วเนี่ยไปบนมาขอได้ Impact please เพราะว่าเหมือนแฟนๆแบบว่าตาราง Impact เต็มมากเต็มไปถึงปีหน้าแล้วแฟนๆคือแบบอยากได้ Impact มากอะไรเงี้ยแล้วเราจะเห็นอยู่ว่าเราโปรโมทโปสเตอร์แรกไว้ใช่แล้วเราเงียบไปแป๊บนึงเพราะว่าเราพยายามไปเคลียร์นั่นนู่นนี่มาเราก็กลับมาใหม่
เพราะว่าเหมือนแฟนๆบอกว่าทำไมเงียบไปเลยปล่อยโปสเตอร์แรกมาเราก็แบบอยากให้ได้ impact เพราะว่าไม่อยากให้แฟ คือน ฟีด ๆ แบ็ก ร้ ข อ อน ง ด้วย แฟ อน ย่างเงี้ย ๆทุกคนแบบนู่นนี่คือเราก็เลยแบบต้องไปไฟท์มาให้ได้แล้วแบบโอ้มันได้แบบนี่ถึงกับไปบนเลย แล้วต้องแก้บนด้วย เอ่อเขา ไปล้ำเปล่า เฮ้ย this is big นะ impact ใช่ อะ ใช่ใช่ oh this is huge แล้วก็ไม่อยากให้แฟนๆผิดหวังเพราะว่าเขารอมันนานมาก คนอื่น reunion ไปแล้วเราเนี่ยเพิ่งเป็นวงแรกที่กลับมา reunion ในรอบแบบหลายสิบปีอะ คือ พี่ คอนเสิร์ตเนี้ยไอเปลี่ยน mindset เลยว่าแบบโอเค this is not work I just wanna have fun ใช่ มันต้องคิดว่าไป have fun เว้ย ใช่ คือเวลาเขาไปขึ้น แล้ว ค มัน อนเสิร์ตอะอย่าง 2K ที่เขาไปขึ้นมาล่าสุดอะเขารู้สึกว่าแบบถ้าเขาไปด้วยความเครียดอะเขาจะแบบทำดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ดีอะไรเงี้ย ใช่ ก็เลยแบบขึ้นไปคิดว่าขึ้นไปซ้อมมันก็เลยออกมาแบบสนุกกว่าอะไรเงี้ย less thinking less overthinking for all of us Yes, do it. please. and more in the moment just go with the flow ใช่ flow มาทางไหนก็ flow ตามนั้น wishing you all the best นะครับ Thank you เป็นกำลังใจให้เสมอมาโดยตลอด ขอบคุณมาก แค่ไม่ได้นั่งคุยกันแบบนี้เท่านั้นเองแต่ว่าเป็นกำลังใจให้ตลอดตอนที่อยู่แพนิคแล้วก็เป็นห่วงมาก แต่เห็นเงียบไปก็เลยคิดว่ามันก็คง heal ตัวเองได้ไอ้นี่เขาเอาตัวรอดได้ รอด he ได้ always has a way Yeah, แบบ I know แบบแต่ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีวันนี้เหมือนกัน เพราะว่าคนคนนี้แหละคือตัวที่ดึงตลอดเวลาว่าไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ Yeah. you need something like this in your life I know grateful ไหมที่มีพี่น้องเป็นคนนี้ of course yeah what do you have to say to him well อยากจะบอกว่า เขินเลยเนี่ย ปกติไม่ค่อยได้พูดกันน้อยมากเวลาความรู้สึกอะ ก็ขอบคุณมากที่อยู่ตรงนี้แล้วก็อยู่ตลอดโอเคอาจจะแบบเวลาปกติอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหรืออะไรแต่ว่าเวลาที่แบบมีปัญหาหรืออะไรเงี้ย you always there man yeah ก็อยู่มาตลอดอยู่มาตั้งแต่ต้น ค่าข้าวกัน คือเราไม่กับเบสกันว่าถ้าใครร้องเยอะสุดก็จะจ่ายค่าข้าว กอล์ฟคุณต้องเรียกข้าวแล้วล่ะ ลงพื้นเลอะปะเนี่ย เลยเดี๋ยวแต่งหน้าใหม่วันนี้ ไม่จริงๆก็แบบคือจริงๆก็คือรักน้องอยากให้พูดกับพีทบ้าง ช่วงนี้มันไม่มีอะไรอะแต่พอถามก็แบบนึกไม่ออกว่าต้องพูดอะไรวะแต่ว่าแค่จะบอกว่าตอนเนี้ยดูแลตัวเองได้แล้วไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้คือเข้มแข็งมากตอนนี้คือ ชัวร์ Yeah, เสียง sure, เสียง sure, บิ้นเลย sure. ตอนนี้แค่รู้สึกว่าไม่มีอะไร ชัวร์ ไม่มีอะไรทำอะไรได้คือแบบโอเคไปดูดวงมาแบบเดี๋ยวต้องเจอเรื่องอีกเยอะ แต่ว่ามันก็เป็นแค่อีกอีเวนต์หนึ่งของชีวิตอย่างที่พี่บูดดี้บอกมันก็เป็นแค่ another event ในชีวิตมันก็ this too shall pass this too shall pass yeah เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเนาะ yeah life is short บางทีก็อยากให้น้องพูดความรู้สึกอะไรเงี้ยพี่ พี่ว่าวันนี้มันจะเป็นพี่ว่าพี่สัมผัสพลังงานอะเขาพี่พูดจากใจนะอยู่ไม่ต้องห่วงเขาแล้ว he's okay I'm okay he's okay I'm okay you're very okay you're in a okay. good you're in a tissue. good Okay. place More tissue. โอเคที่สุดเลยล่ะ tissue. บอกเลยล่ะ yeah สู้ ไม่ จะตาย คือแค่แบบ ตอนนี้ เหมือน ใจสู้มากไม่เป็นไร I'm okay. อยากให้น้องแบบพูดความรู้สึกหรืออะไรเงี้ยแบบปรึกษาได้ ถึงแม้พี่จะแบบดูไม่โตกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการซ้อมในการเตรียมตัว ถ้าคิดมาก หรือว่ารู้สึกว่ามันเยอะมากก็นึกถึงเอลซ่า Let it go Let it go let it go